ลับมาพบกับ Kids Cooking ค่ะวันนี้มาทำเครื่องดื่มง่ายๆอย่างสมูทตี้กันดีกว่าเมนูนี้เด็กๆทำได้แล้วก็รสชาติอร่อยชื่นใจแน่นอนค่ะไปลงมือทำสมูทตี้แตงโมหรือว่าน้ำแตงโมปั่นพร้อมๆกันเลยค่ะเริ่มที่นำเนื้อแตงโมนะคะใส่ลงในโถปั่นค่ะตามด้วยน้ำแข็งแล้วก็น้ำเชื่อมค่ะทีนี้ก็กดเครื่องปั่นให้ละเอียดเลยค่ะพอปั่นละเอียดดีแล้วนะคะก็เทใส่แก้วแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะKids Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากอีกนะคะกดติดตามช่อง Kids Kitchen Channel เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปของเราด้วยนะคะ